ถ่ายให้ไอ้บอลเพื่อนแมวเล่นแมวไม่เล่นอยู่กูเลยอะปอนจริงเหรอกูต้องมาทำเสน่ห์แมวอุ้ยเหี้ยแมวไล่กันใจเย็นเงี้ยวเว้นอุ้ยก็เรื่องของแมวอุ้ยมันจะกระปี้มันเข้าปากมึงได้กูรู้อ่ะกินก่อนมึงไหวหรอเฮ้ยไปเรียกเข้ามานี่ถามว่ากูกินไม่ก่อนนี่ถามว่ากูนี่ครับแมวปี้กันโอ้ไอ้บอลแมวมันปี้กันนี่ปลุกอ้าวทำไมมึงมาบอกเขาข้างหน้าผิดถูกไหมแมวลงไปแมวไม่ลงไปแล้วเขาไม่แมวลงไม่เว้ยมันจะปี้กันก็ให้มันหนีก่อนดิไอ้ปึ๊กมึงรู้มึงไม่ได้ตั้งใจมันไอตัวเมื่อกี้กับไอตัวนั้นนะครับไอตัวเมื่อกี้มันลงไปมันไม่ลงมาข้างล่างเป็นเด็กครับแมวจะปี้กันมึงก็ปล่อยมันหนีดิชมหน้าเจ้าของช่องใหม่เพิ่มไม่ใหญ่แล้วฟิวเด็กหัวอยากได้ไอ้นี่ขนาดแมวยังกว่าดูดิขนาดแมวยังกว่าตัวเลยค่ะตัวซึ่งตัวห้องขี้แมวไปอันนี้เข้าได้เหรอได้ครับปิดเรียนครับมันคืออะไรอะครับห้องน้ำแมวครับไม่ครับเป็นกระบะลายเฉยๆจะอ๋อถ้าจะออกก็ออกมาเขากดที่เขาจะเข้าไปที่กันนะจากมึงได้เพิ่มไปไกลไม่ต้องจ้างไปไกลดูนู่นอย่าบังดิขาบังยังไปไหนอันนี้ก็อยู่ร้านคาเฟ่แมวฮัสเคียมแมวลืมไปเช็ดตัวซ้ำอ่ะขอไว้อ่ะฮัสแมวคาเฟ่เฟมไอฟิวมาจากเป็นป้อนอาหารแมวสิมันจะมาจากไหนมาจากบ้านตัวนี้ชาเขียวไม่ปั่นกันใช่ครับชาเขียวไม่ปั่นเหลือตั้งกี่บาทกันเนี่ย2 บาทหัวนอกเหลือ15แล้วก็ปีซื้อนี่ตัวนอกปีเอาตังค์เนี่ย5 บาทเลยแล้ว2 บาทไม่เหลือครับไปแล้วเขาไปหมดแล้วแหละถ่ายไม่ให้ออยดูหรอไม่กูถ่ายลงเอาละเอาเลยจีเป็นยังคือนี่เคยเจอของมันไหมวะไม่รู้ระวังแย้มันกัดมือขุดหนักเปียกมาเพื่อเล่นแมวเลยเจ้าของช่องใหม่ครับทักทายหน่อยครับฟิวถ้าผมยังไม่หมดกินแล้วเจ้าของช่องใหม่ครับทักทายหน่อยครับตอนอะไรมึงไม่ได้ช่องเดียวกับกูได้ปะเจ้าของช่องใหม่ครับอย่าไปติดตามเขาใช่ไหมมาติดตามฟิวเด็กหอดีกว่าใครวะสัตว์ใครไม่เป็นไรครับโอ้โหแปรงขนแมวนี่อะไรกันมานี่กูจะแปรงขนให้มันโคตรใหญ่อ่ะเป็นตัวนี้มันอุ้มไม่ได้ไม่เหรอจริงเหรอไม่รู้ถ้าอุ้มมึงจะโดนกัดแมวดำตัวนี้ไม่เหรอที่แกบอกว่าจำไม่ได้ตัวนั้นตัวที่มันพูดเลยตัวนี้เว้ยท้องอ่ะตัวนี้เว้ยจับไม่ได้เว้ยที่มันท้องอ่ะตัวนี้มันดุเว้ยแป้งเนี้ยผมเวลาเป็นรถปืนนะไอ้เนี้ยผมจ้างดีของตลอดนะจ้างด้วยนมสดเกี่ยวดีของด้วยกูกินนมไม่ได้สัตว์ไม่จ้างละดีละแม่นไหมอุ้ยแมวอยู่บนนั้นอ่ะกลัวหรือปิงวะกลัวมึงเหรอก่อนกูแค่ถ่ายคลิปอ่ะกูผิดเหรอไม่แมวอะไรกูเลยสงสัยแมวบอกว่าถ่ายหาไม่ออกเลยอันนี้นะครับหมูป่าเพิ่งลงมาจากดอยนะครับป่าแม่มึงอ่ะหมูป่าลงมาจากดอยจับแมวนะเหี้ยหมีควายเอ้ยโคตรเท่ไอ้เนี่ยกดน้ำได้ด้วย
เรามาติดตามชีวิตแมวกินน้ำกันนะฮะ เขาอยากกวนแมวเวลาแมวกินน้ำเดี๋ยวตอนหลังกันฟิวคุณเดินไปเอาจริงหัวมีไม่หนอกฮะเปล่าไม่มีแหละฮะไม่มีแหละไอ้สัตว์มีห้ามร้องผมไม่ร้องก่อนร้องแต่งคุยจะตอบเรื่องงานซีนที่นี่กระแดกก็อยู่ในห้องให้สมองให้ กระแดะด้วยคุณฟิวครับจบคลิปให้หน่อยครับ แล้วสำหรับวันนี้ติดตามช่องกูอย่าติดตามช่อง